Hello, my name is Rin. Welcome to my channel. In this video, I'm going to be reacting to episode 4 of The Eclipse. I am so proud of myself for making it to episode 4 today. um, okay, so in episode 3, the protesters were kind of forced to say the pledge in front of the school. But they had their fingers crossed, so they didn't mean a word they said. Um, Ak, no, Ayan filmed them, and Tua saw him and was like, you shouldn't do that. It's dangerous. You could get in trouble. Ak then told Tua, you don't believe in this, so maybe you should speak up. Um, and the protesters who said the pledge ended up going to the office, outside the office of um, teacher Chaddock's office, and protesting there again. They were laying on the floor in the middle of the hallway, um, basically calling for justice, saying that they wanted the bad people to be punished because um, they are being targeted. Their little protest signs were damaged, and is basically a threat. Ian told them that if they're threatening you, it's working. Ak went to Ian's house to do the homework, and when he was gonna look for the evidence, he took too long, so he didn't find anything. Ak and no, what's his name? Khan hates Ian now because he thinks Ian's flirting with or messing with Tua. So his jealousy is shining bright. Um, yeah, and in this episode, we're going to see a little bit more jealousy from Khan, I think, and both the couples. Technically, they're not couples yet, but we know where they're going. So they're going to be spending some time together. Ak and Khan are going to be following Ayan to try and see if they can find evidence against him to the fact that he's trying to ruin their school. Yeah, so this is episode 4 of The Eclipse. Let's do it. ข้าพเจ้าขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีกคลิปการประท้วงของโรงเรียนเราหลุดลงอินเทอร์เน็ตทวิตไปทั่วรู้ไหมว่าเรื่องแบบนี้มันทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนเราเสียหายขนาดไหนต่อจากนี้ไปเห็นเด็กนักเรียนใช้มือถือในโรงเรียนอีกยึดมาให้หมดเข้าใจไหมงั้นกูว่าต้องส่งสัญญาณให้พวกแม่งรู้แล้วว่าคำขู่ของพวกมัน Ak, the little henchman that he is for teacher Chaddock. ยกระดับการประท้วงขึ้นค่ะสู้พวกเราขอเรียกร้องให้หาตัวคนร้ายมาลงโทษถ้ามันไม่รู้คุณก็พาตัวมันออกไปดิวะคุณจะอยู่ที่นี่นะผมไปประชุมที่จังหวัดเดียวทำไมถึงปล่อยเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ผมจะพยายามจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดครับ And him always taking the blame when he didn't do anything wrong. กูต้องหาหลักฐานเปิดโปงมันให้ได้Ooh. It's so intense. มึงคอยดูนะกูต้องหาหลักฐานเปิดโปงมันให้ได้ว่ามันมีแผนจะมาทำลายโรงเรียนของเราแต่ถ้ากูได้หลักฐานมาเมื่อไหร่นะมันโดนเด้งออกแน่แล้วมึงจะหาหลักฐานจากไหนวะ
ไม่อาบน้ำเหรอ มึงอาบก่อนเลยว่าจะกูด่าต่ออีกหน่อยนึงอะ This is what you should have done yesterday. But Ayan's catching on to his tactics now. มึงจะเอาใช่ ก็มึงปิดฝาล็อกเกอร์ไม่สนิทอ่ะกูเห็นสมุดจะตกกูเลยเก็บให้ เหรอ ลงไปที่กูจับนะครับ เฮ้ย มึงเข้ามาทำไมเนี่ย เมื่อกี้มึงจะขโมยของกูใช่ปะ กูบอกว่าเปล่าไง มึงรีบออกไปได้แล้ว เดี๋ยวมีคนมาเห็นจะเข้าใจผิด เพื่อนผู้ชายอาบน้ำด้วยกันมันแปลกตรงไหนวะ หรือว่ามึงไม่เคย กูอาบแค่กับเพื่อนสนิท แต่มึงไม่ใช่ไง กูก็ไม่ได้อยากสนิทกับพวกบูดแบบมึงหรอก งั้นมึงก็รีบออกไปดิ นี่ของกู Ayan is brave, you know.มึงรีบเอาของมึงไปดิ เออ ผมได้รับการร้องเรียนจากอาจารย์ และเด็กนักเรียนหลายคน ถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของนักเรียนใหม่ที่ชื่ออายัน ดิฉันคิดอยู่แล้ว ว่านายคุณจะต้องโดนร้องเรียนเขาสักวัน เด็กที่ย้ายมาจากโรงเรียนพระรถใช่ไหมคะ ใช่ครับ เด็กคนนี้ชอบตั้งคำถามป่วนชั้นเรียนค่ะ นี่ไม่คิดว่าอาจารย์ท่านอื่นๆก็โดนด้วย ใช่ครับ โดนกันหมดครับอาจารย์ คงเป็นเทรนด์ของเด็กยุคนี้มั้ง เช่นทำตัวกลาง ก้าวร้าว พูดจาอวดฉลาดไม่รู้จักกาลเทศะใช่ไหมคะ อาจารย์วารีพูดแทนใจพวกเราทุกคนจริงๆค่ะ แล้วอาจารย์ชาโดกต้องการให้พวกเราทำยังไงคะ พวกเราเป็นอาจารย์คงต้องจัดกระบวนการขัดเกลาให้เขาสักหน่อย จริงไหมครับ These สำหรับ people เด็กที่มีความมั่นใจสูงอย่างนายอายัน wanting to bully Ayan พวกเราต้องทำให้เขารู้ว่า because he's asking them questions. Like, isn't that what children are supposed to do when they're in school? Ask questions? จากบทเรียนที่เราได้เรียนกันมา มีใครบอกครูได้บ้างว่า นักปรัชญาคนสำคัญในศตวรรษที่ 18 มีใครบ้าง อายัน ตอบสิ โทมัสฮอปครับ แนวคิดของเขาคืออะไร ท่องมาแต่ชื่อ ไม่ได้อ่านทวน They weren't expecting Ayan to know his shit. But มนุษย์ทุกคนมีอิสรภาพและเสรีภาพในการกระทำ my little homie came with the smarts. ซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวาย มนุษย์จึงตกลงกันเพื่อหาคนกลางมาปกครอง เพื่อทำให้สังคมอยู่รวมกันอย่างสันติสุขครับ นั่นหมายความว่า เราต้องมีผู้ปกครอง และผู้ถูกปกครอง มันเป็นธรรมชาติของสังคม นั่งลงได้ นั่งลงดิยืนทำไมวะ แต่ว่าผู้ปกครองในทัศนะของฮอปต้องมาจากอำนาจที่ประชาชนทุกคนพร้อมใจกันมอบให้ ไม่ใช่อำนาจที่มาจากการบังคับขู่เข็นครับ ฉันไม่ได้ถาม ถ้าเธออยากตอบมากนะแล้วก็ ตอบมาสิว่าแนวคิดของมองเตสเกียร์คืออะไร หลักการของเขาคือการแบ่งอำนาจออกเป็น3ฝ่ายครับ นิติบัญญัติ บริหาร ตุลาการ จอห์นล็อกล่ะ ก็ตอบไม่ได้อยู่ดี อ
อิสรภาพและเสรีภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ซึ่งเกิดมามีความเท่าเทียมกันนั่นคือแนวคิดของเขาครับ Ooh, girl, he schooled you. เธอเป็นคนน่าสนใจนะอายัน การมีเด็กนักเรียนแบบเธออยู่ในห้อง ก็ทำให้ฉันเรียนดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาก สงสัยเราจะต้องทำการถามตอบแบบนี้กันบ่อยคำไวยพจน์ของคำว่าพระอาทิตย์มีคำว่าอะไรบ้าง อายัน สุริยะธินกรทิวากรครับ แล้วคำไวยพจน์ของคำว่าพระจันทร์ล่ะ อายันตอบสิสาร X มีจุดเดือดสูงกว่าสาร Y และสาร Z ใช่หรือไม่ ใช่ครับ แล้วสาร X สามารถละลายน้ำได้เพราะอะไร ผมขอตอบครับ ว่าไงอายัน You see, even Tua wants to help. Like, they all seen how unfair the teachers are being to ต him. อนแรกกูก็ขำมันนะคนมันเนี่ยมันอะโดนสักบ้างก็ดี แต่พอพวกลุงป้าไม่อยู่สักทีเนี่ยกูแม่งรู้สึกผิดเลยที่ขำมันมึงว่างานนี้เนี่ยที่อาจารย์จัดชุดใหญ่อายเนี่ยต้องมีใครอยู่เบื้องหลังวะ It's Ak, because he went and told friggin' Chadok that Ayan's the enemy. I mean, he is, but they don't have any evidence. They just don't like him. They don't like him because he stands up for what he believes in, which is very much against what they believe in. ว่าไงเนี่ย And now Ak is feeling guilty. But this man should feel guilty, getting his teachers to bully this child. เรื่องอะไร อาจารย์ทราบเรื่องที่วันนี้นายอายันโดนลุมถามจากอาจารย์ทุกวิชาใช่ไหมครับ Like his smug ทราบ face. อยู่แล้วเหรอครับ นี่จะเป็นการให้โอกาสเขา ถ้าเขาปรับตัวได้ เขาจะกลายมาเป็นชาวสโปรโดยสมบูรณ์ แต่ถ้าไม่ เขาจะได้รู้ว่าเขาไม่เหมาะกับที่นี่ แต่ว่า ทำไมต้องมีแต่เนี่ยอ่ะเธอเป็นอะไรไป หรือว่านายอายันมาล้างสมองของเธอไปอีกคน Do you know what's funny? เปล่าครับ This man asking Ak if Ayan is brainwashing him when he's the one out here brainwashing all of these children. Sir, what? Who? Oh my god. What? เรามีกฎและวิธีของชาวสโปรที่ต้องยึดติดจำไว้ ครับอาจารย์ This right here is where I started to feel really sorry for Ak. อายัน อายัน ๆ อายัน ตอบสิ อาจารย์ทราบอยู่แล้วเหรอครับ นี่จะเป็นการให้โอกาสเขา ถ้าเขาปรับตัวได้ เขาจะกลายมาเป็นชาวสโปรโดยสมบูรณ์ แต่ถ้าไม่ เขาจะได้รู้ว่าเขาไม่เหมาะกับที่นี่ Can you imagine the teachers are doing this to the child they're supposed to be teaching? Like, that's an institution of learning, and the child is being tested by these teachers. If he doesn't adjust, he doesn't belong. It's a school. Everybody's supposed to belong. Huh? ข้างรักกูมากเลยเหรอ จ้องหน้ากูไม่หยุดอย่างเงี้ย Mm-hmm. มึงเพ้อเจ้อละ Yes. มึงรู้เรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องอะไรวะ เรื่องที่อาจารย์ทุกคนลุมกูอะ กูจะไปรู้ได้ไงวะ เหรอ
แบบนี้มันไม่ใช่มึงเลยนะเว้ย ปกติมึงเป็นคนไม่ยอมคน Mm-hmm. ทำไมมึงถึงยอมให้คนอื่นทำกับมึงขนาดนี้วะ คือมันเป็นวิธีเดียวเว้ย ที่กูจะรู้ว่าโรงเรียนของมึงอะจัดการกับคนที่เห็นต่างยังไง มึงหมายถึงใคร โรงเรียนกูจัดการใคร เปล่าอะกูก็พูดไปเรื่อย มึงบอกกูมาดิ เงียบไปเลย กูเหนื่อย I want to give him a cuddle. Mm. Oh. Mm. มึงจะไม่ใจร้ายกับกูอีกคนใช่ไหมวะ กูไม่กินแล้ว มึงเอาไปกินแล้วกัน ฮัลโหลครับแม่ อ๋อครับ ได้ครับแม่ เฮ้ย เป็นไรบอกวะ มึงยังไม่กลับเหรอ แม่ไม่มารับเหรอให้กูไปส่งปะ ไม่เป็นไร พอดีแม่กูติดธุระก็เลยให้พ่อมารับ อ๋อ พ่อมึงที่พวกนั้นบอกว่าเป็นศิษย์เก่าที่นี่เหรอ เขาอยากให้กูเรียนที่นี่เหมือนเขาอะ มึงโอเคปะเนี่ย กูโอเค มึงอะโอเคเปล่า เห็นวันนี้โดนหนักเลยนี่ ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่อะมึง แต่ตอนนี้กูโอเคแล้ว Yeah, Ayan is a lot stronger than they anticipated him to be, but it still had ว่ามึงคิดจะทำ the อะไร desired effect because he feels like shit because of what they did to him. กูจะหยุดวะ Mm. ไม่งั้น กูไม่หยุด งั้นมึงก็ลองตัวดีๆแล้วกัน ไปละ เฮ้ยทัวร์อย่าลืมนัดเสาร์นี้นะเว้ย ทวงอะโรงเรียนเราค่อยดูเป็นโรงเรียนหน่อย พวกแกงนั้นโดนขู่โดนป่าชายดกลากไปเชื่อว่าคงเข็ดแล้วมั้ง ก็ถ้าไม่มีใครไปยุยงปั่นหัวมันอีกอะก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ คงไม่มีแล้วมั้ง ไอ้อายันก็โดนเล่นงานหนักขนาดนั้นอะ แต่ถ้าให้กูเดานะ พอพวกแก๊งนั้นโดนจัดการเนี่ย เป้าหมายต่อไปของอาจารย์เนี่ยก็คงไปนไอ้ Mm. ว่าวิธีการนั้นไม่เวิร์กเว้ย ทุบโต๊ะทำไมวะ
แล้วมีวิธีไหน he, after seeing Ayan crying, I think Ak wants to protect him now, even though he's still gonna put up a front and be like, he's the bad guy, I don't like him, I don't trust him, blah blah blah. He's protecting him now. He wants ต to. อนนี้ยังแต่ถ้าเรารู้ว่ามันเข้ามาเพื่ออะไร เราอาจจะหาวิธีที่มันจัดการเวิร์กกว่านี้ก็ได้นะ What? เราอาจจะหาวิธีที่มันจัดการเวิร์กกว่านี้ก็ได้นะ กูรู้แล้ว ตอนนี้เราตามมันแค่ในโรงเรียนเราก็เลยยังไม่เจออะไร แล้วถ้าเราตามมันนอกโรงเรียนด้วยอ่ะแบบที่มึงไปบ้านมันเมื่อวานอ่ะนะ แต่เราจะตามติดมันทุกวันทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุดไม่ขัดจะเลิกล่ะ เอาด้วย These two are like, มึงว่างปะ I don't know if I have time for that. มีไปเทศกาลหนังอินดี้ที่กรุงเทพกูซื้อตั๋วไว้แล้วสปอตคิวเพื่อนไปก่อนเลยนะ เหลือมึง ไอ้คัน ไม่ต้องมา Listen. ฟ้องกูครับกูไปเรียนพิเศษ Khan's a good friend because he actually does end up following him. I wouldn't have. I'd have been, listen, the weekends are my เพื่อน time. อยู่วะกูไปเรียนพิเศษจริง Because ๆต้องไปดูแลสาวๆกูอีก Ak only wants to follow Ayan because he fancies him. I don't think they're doing any sort of investigation. He's probably trying to investigate whether Ayan has a boyfriend or not. Because like I said, I don't think he wants to catch any bad evidence from Ayan now because he wants to protect him. In my mind, that's what is going on here. But Khan being a good friend right now. ไอ้คันเพื่อนรัก วัดเพื่อนรักมันบอกเนี่ย ค่ะแม่ อายเป็นยังไงบ้างลูก ดีครับ แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ ก็แม่เห็นเรื่องวุ่นๆนะสิ เรื่องเกี่ยวกับการประท้วงที่โรงเรียนของลูกน่ะเนี่ยในไลน์ผู้ปกครองนะ ก็แชร์กันให้วันทั้งวันเลยนะ ลูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องประท้วงมันเกิดก่อนที่ผมจะเข้ามาอีกนะแม่ เพราะระบบมันพังไง Very much so. แล้วถึงจะไม่มีผมอะนะ เรื่องพวกนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี อายแม่ว่าเรื่องนี้มันเสี่ยงเกินไปนะ อายหยุดเถอะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยปล่อยมันไปเถอะ ไม่ครับ อายจะไม่ยอมให้นาดีตายฟรี I can understand where she's coming from, telling him to stop. First of all, I think it's great that he told his mom what he wants to do, that he's having that open conversation with her. But I can understand as the parent why she would want him to like not do what he's doing, because whatever it is that he's looking for may have contributed to her brother taking his own life. So obviously she's going to be worried as the parent. You know, she won't want her son to be getting so deep into whatever it is that, you know, had a hand in taking her brother's life. She doesn't want that to happen to her son. So her telling him to back down, I get it. But her also giving him the freedom to do what he thinks he needs to do to get justice for his uncle. I mean, I like that as well, but I kind of, I don't know. I don't know. I don't think I would have let him, as the parent, I don't think I would have let him, I don't think I would have let him go to that school in the first place. But I guess she gives him more freedom and independence than I probably would have been a strict parent in this situation. I would not have let my kid go to the school where it's so basically corrupted that, you know, her brother took his own life. I wouldn't let my kid go there. But Ayan is so stubborn. He keeps hanging the phone up on his mum. Boy, have some respect. She's only trying to look out for you. ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ เอาหน้ามึง นี่เป็นการช่วยโรงเรียนนะ Wow, I need to sneeze so much. นั่นไงมึงมาจองมาละ
These two fools. He knows you're there. รีบตามไปเลยมึง ไปเร็วดิเดี๋ยวไม่ทัน รู้แล้ว ว่ามันนักแถวอะไรวะ พวกแกงลูกไม่ลืมปะ หรือว่ามันกลัวที่นัดที่โรงเรียนแล้วโดนจับตามองว่าเลยแอบมานัดข้างนอกวะ กูว่ามันนัดกันวางแผนเรื่องการประท้วงเขาวหน้าวะ These two jumping all the way to these มันจะนัดกันประชุม conclusions. ประท้วงที่ร้านกาแฟเนี่ยนะมันไม่แปลกๆหรอวะหรือมันมาหาแฟนมันผมชักอยากรู้เลยเด็ Yeah. ไปเถอะคุณ คาเฟ่พอยินดีต้อนรับค่ะน้องไฮยินดีต้อนรับจ้า สวัสดีครับพี่ก๊อฟ สวัสดีค่ะ Man, those shoes they are wearing is hoy. ขอบคุณครับพี่ก๊อฟ สวัสดีครับคุณแม่ Also, I think they are the ones who directed this show. If I'm not mistaken. Look at these two. ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟแห่งความหลากหลายนะคะ The two gay panickers over here. เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมคะเนี่ย ครับ ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นหน่อยแบบนี้แหละค่ะ เป็นปกติ พี่ว่าเดี๋ยวเลือกที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพี่ให้พนักงานไปรับออเดอร์เนาะ ครับ เชิญค่ะ ขอบคุณครับ โอ้ แม่งคาเฟ่แห่งความหลากหลายจริงด้วยวะ นั่นดิมึง ถ้าเราอยู่ที่เนี่ยเราจะโดนเหมารวมปะวะ ไปดีกว่า ไอ้คันเดี๋ยวก่อนดิ ถ้ามึงกลับตอนนี้อ่ะมึงก็ไม่รู้ดิว่าอายันมันนัดใครไว้ He's so scared. Because he's only just come into terms with the fact that he fancies Tua. And now this. Mm-hmm. ร้านน่ารักจังเลยนะลูก เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายใจดีจัง ครับแม่ ดีใจที่แม่กับถั่วพูชอบนะครับ แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ ย้ายโรงเรียนมาใหม่เนี่ยลำบากแย่เลย อ๋อ ไม่ลำบากเลยครับ พอดีมีถั่วพูช่วยไว้เยอะเลยครับ ถั่วพูเขาเป็นเด็กชอบช่วยเหลือคนแบบนี้แหละจ้ะ ถั่วพูเขาเป็นคนดีครับแม่ แต่เขาเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกของตัวเอง เพื่อทำให้คนอื่นสบายใจอยู่บ่อยๆครับแม่ She was like, bruh, why exposing my shit to my mama? สร้างซีนไม่อีกเฉย เงียบดีวะไอ้ถั่วมึงคิดอะไรมึงรู้สึกอะไรอะมึงคุยกับแม่มึงดิ เรื่องพ่อใช่ไหมลูก เปล่านะแม่ ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ไอ้มันก็พูดมั่วไปเรื่อยอะ ตั้งแต่แม่แต่งงานใหม่ ลูกก็ไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรให้แม่เห็นเลยจนแม่คิดว่ามันคงไม่มีอะไร มันก็ไม่มีอะไรครับแม่ พ่อเขาก็ดีกับผมครับ แต่แค่วิธีการของเขาใช่ไหมจ๊ะ ต่างกับพ่อของลูกมากใช่ไหม แม่รู้ว่าลูกของแม่อดทนและเข้มแข็ง แต่ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองบ้าง ถึงแม้ว่าแม่จะงานยุ่งแค่ไหน แต่ถ้าเป็นเรื่องของลูก แม่พร้อมที่จะรับฟังเสมอ เข้าใจไหมจ๊ะ ครับ ขอบคุณนะอาย
พี่หาวิธีบอกแทนโทภู ครับ ผมขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ถ้าผมล้ำเส้นไป ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่รู้ว่าอายอะหวังดีกับโทภูจริงๆI don't get it though. ให้แม่ยกเลิกนัดดีไหมเราจะได้นั่งคุยกันต่อนานๆ Because later on when we kind of get to see the dad, I don't understand why Tua doesn't like him so much. เอาอย่างนั้นเหรอจ๊ะ Maybe I wasn't paying attention, so I'll just wait until he comes to make my final แม่ฝากด้วย decision. นะจ๊ะ ครับแม่ ที่ผ่านมาไอ้โถคงอึดอัดน่าดูเลยเนาะ นั่นดิ แล้วมันได้เล่าอะไรให้มึงฟังมาบอกว่า โอเคปะ โอเค ตอนแรกคิดว่าแม่งจะยากแบบโลกจะแตกเป็นเสียงๆอะแต่ตอนนี้โล่งขึ้นเยอะเลย กินดิ ร้านนี้อร่อยนะ อร่อยจริง It's nice that Ayan and Tua can be friends. Because it was very obvious that Tua didn't have any friends to begin with. Not really, since everyone was kind of calling him gay behind his back. เมื่อก่อนคนที่กูสนิทด้วยอ่ะเขาพากูมาบ่อย I guess Ayan could sense it and brought him to this place where he could feel a little bit more comfortable with himself. ๆ เขาเสียแล้วอ่ะ กูขอโทษมึง ไม่เป็นไร แล้วนี่มึงไปไหนต่อปะเนี่ย Oh my goodness. I just want to give him a hug. จำไว้นะอายว่าอายคือคนพิเศษ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีใคร อายจะมีน้าเสมอนะ เอาไอ้ทัว เอาไปคัน นี่มึงก็หนีเรียนมาเหมือนกูเหรอเนี่ย ขอวันหนึ่งแล้วกัน It's not the weekend. เดียวเหรอ
มากับแม่แต่ว่าแม่ไปทำงานต่อแล้ว The kids go to school on a Saturday in Thailand. I know some countries do have school on Saturdays, but I don't know if Thailand does. มึงกินไอติมกัน เกติม อารมณ์ไหนของมึงเนี่ย มาเถอะนะ เฮ้ย มึงหายงอนกูยัง กูไม่ได้งอนมึง ถ้าทำไมหลังๆมึงไม่ค่อยคุยกับกูวะ ก็มึงหลัดไม่ใช่หรอ เวลาอยู่ใกล้ๆกูอะ กู เข้าใจ มึงคงไม่ชอบให้ใครมาตัดสินมึง เหมือนที่กูเคยโดนบ่อยๆอะ ไอ้ถั่ววันหลังถ้ามึงมีอะไรอ่ะมึงบอกกูได้เสมอนะไอ้เหี้ยเลอะมือ ไม่รีบกินนะ They're so sweet. เอาไม่อยู่แล้ว อันนี้เช็ด They're so sweet. Oh my god. แม่งเอ้ย แม่กูบอกว่าพ่อกูยังไม่เลิกบ่นเลยเรื่องที่กูโดดเรียนพิเศษเนี่ย เขาก็บ่นไปงั้นแหละมึง พ่อแม่มึงรักมึงจะตาย เขาถึงตามใจมึงแบบนี้ไง มึงไว้ถั่วไออ่ะสนิทกันมากปะวะ กูจะไปรู้ได้ไงวะ แล้วที่มึงไปตามไอมา มึงได้อะไรมาบ้าง มันไปเจอแกโลไม่ลืมปะ ไม่นะ มันไม่ได้ไปเจอใครมาเลย กูเห็นมันเอาดอกกุหลาบสีขาวไปวางไว้ที่หน้าผาเฉย ทำไมวะ ๆ กูก็ไม่รู้ว่ะ แต่มึงว่ากุหลาบสีขาวมันคุ้นๆป่ะ อาจารย์ดีกา ว่ากูจำได้แล้ว อาจารย์ดีกาชอบดอกกุหลาบสีขาว กูก็เห็นกระถางดอกกุหลาบสีขาวอยู่หลังโต๊ะอาจารย์จนอาจารย์ดีกาย้ายไปโรงเรียนพลด แล้วไอ้อายกับอาจารย์ดีกา มันเชื่อมโยงกันตรงไหนวะ Oh, this fool thought they were dating. กูเคยคิดว่ามันเป็นแฟนกับอาจารย์ดีกา แล้วมันก็เข้ามาแก้แค้นโรงเรียนเราแทนแฟนมัน ดูละครหลังข่าวมากไปอ่ะ Exactly. พอเรื่องน้ำเน่าชิบหาย เดี๋ยวนะมึง แล้วถ้าอาจารย์ดีกาเป็นคนเดียวกับที่พามันมาคาเฟ่นั่นนะ Look, they were so close. Look at them. They're so close to catching คนนั้นตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ get into the truth, and then they วะ they dropped the ball. But to be fair, no one told them that Dika died, so they would dismiss that straight away. They think he's a traitor. This woman and these ugly dresses. Like, I'm not sorry for calling those dresses ugly, because they are ugly. เรื่องอะไร She's very good looking. เป็นเรื่องของอายันครับอาจารย์ Seeing her in this grandma dress really just upsets me. คือช่วงนี้อายันเขาทำตัวดีขึ้นมากแล้วครับ ผมเลยอยากขอร้องอาจารย์ให้เลิกลงโทษอายันแบบนั้นได้ไหมครับ ว่าไงนะ คือผมอยากขออนุญาตครับอาจารย์ ให้ชมรมสารวัตรนักเรียนเนี่ยเป็นคนควบคุมความประพฤติของอายันได้ไหมครับ จริงๆ ครูก็ไม่ได้อยากทำโทษอายันเขาขนาดนั้นนะ แต่เธอมั่นใจใช่ไหมว่าจะควบคุมเขาได้ ครับ ผมต้องทำให้ได้ครับ
ก็ฝากด้วยแล้วกัน I kind of feel like she really doesn't want to punish him as badly because she knows that Ayan is a smart kid. She probably just doesn't like his method of like the way he talks to her because he's kind of was showing her up a little bit. เมื่อกี้มึงคุยอะไรกับป้าวาลีมาวะ But I don't think she wants to punish him as badly as they have done. Or the teachers picking on him that way. มึงไก่คันสะกดรอยตามกูเมื่อวันเสาร์ไงไอ้สารวัตรนักเรียน Mm-hmm. มึงมั่วแล้ว กูไม่ได้ตามมึง เฮ้ย Boy. มึงปากแข็งอยู่เหรอ เฮ้ยร้อน ไม่ปล่อยกูแล้วมั้ง This background music is very good. อยากกอดกูนะ กูช่วยดึงมึงหลบรถ กูไม่ได้อยากกอดมึงเว้ย ใช่อะเปล่า นี่นะ กูช่วยไว้ยังไม่ขอบคุณกูอีกเสียงพูดมากเลย งั้นมานี่ ไปไหน มานี่ ไปไหน กูต้องเดินเว้น มาก่อน กูเดินเองได้ ไม่ต้อง กูคาดเองได้ คุณกับรถกูไวเหมือนกันนะ คุณพ่อมึงดิ ก็แค่คาดเข็มขัดเนี่ยนะ แล้วมึงจะพากูไปไหน ไปทำอะไร ไปไกลไหมแล้วมาส่งกูกี่โมง ถึงแล้ว มึงมาทำไมที่นี่อ่ะ กูอยากกินกาแฟอะ งั้นมึงก็ลงไปซื้อดิ กูรอบนรถแล้วกัน ไม่ได้ ได้ดิ ทำไมจะไม่ได้วะ ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ในสายตากูอะมึงไม่เหมาะกับอะไรแบบนั้นหรอก พวกที่เกิดมามีอภิสิทธิ์แบบมึงจะไปเข้าใจอะไรวะ ถ้าเราปล่อยความขัดแย้งให้รุนแรงขึ้นเนี่ย ผมกลัวว่าจะเกิดการทำร้ายกันเองครับ มีอะไรหรออ้าว วันนี้อาจารย์ชาดกไม่อยู่หรอครับ ตำแหน่งสารวัตรนักเรียนมันสำคัญกับมึงขนาดนั้นเลยเหรอ มันทำให้กูช่วยโรงเรียนนี้ได้ไง แล้วทำไมมึงต้องทำตัวเชื่องเพื่อรอรับรางวัลจากคนพวกนั้นด้วยอะ แล้วการที่กูพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษเหมือนคนอื่นมันผิดมากเหรอวะ พวกตุ๊ดเอ้ย แล้วทำไมคะ พวกหนูเป็นแบบเนี้ยแล้วมันไปเดือดร้อนใครไม่ทราบคะ เป็นผู้ชายอย่าคิดอะไรมากถูกครูก็ทำตัวติ๋มๆอย่างเงี้ยโดนคนรังแกเอาอะ ถ้าอาถรรพ์ของโซโลกลับมา ก็คงหยุดพวกนั้นได้อะช่วยหน่อยนะพวกมึง พวกเราต้องทำให้โรงเรียนกลับมาทบทวนกฎระเบียบเก่าๆ ที่ล้าสมัยให้ได้ จะแฉให้เหมือนโรงเรียนเฮียเนี่ยทำอะไรไปบ้าง บอกให้มึงช่วยโทษแล้วมึงเนี่ยย่อยอ่ะ แล้วนี่มึงมีอะไรหรือเปล่า กูให้กล้วยอายมันมากล่อมมึงให้ไปรวมตัวกับพวกนั้นน่ะ ในสายตากูอะมึงเหมาะกับอะไรแบบนี้มากกว่าอีก Episode 4 of The Eclipse. So for me in this episode,
this is where Ak finally kind of starts to feel a little bit softer towards Ayan, and he feels sorry for him and he wants to protect him. Because seeing him get bullied by the teachers, like even Khan said it where he was like, at first I was laughing because I thought it's funny, and then because they just kept going at him all day, and then they all felt sorry for him. I think Ak felt sorry for him from the very beginning because he was like, the way he was looking at Ayan, um, and then even Tua was like, "You've had a bad day today," but when Ayan let his guard down with Ak and started to cry, I was like, "I'm really tired," and I feel like that right there in that moment, he was like, "Okay, this isn't fair to him." I mean, a part of him still thinks that Ayan is there to do bad things to their school, and Ak is so brainwashed that he wants to, he wants to bring justice. But at the same time, I feel like his obsession with Ayan has just become just a little bit, softer. Like he's looking at him softly now, and the conversation that Tua and his mom and Ayan had in the cafe, where Ayan basically told Tua's mom that he isn't feeling comfortable and, he's kind of holding his feelings in. I feel like Tua really needed that friend, in Ayan, because obviously, like he said when he was at the beach with Khan, he was like, Khan said, "Why you don't talk to me these days?" And he said, "You don't feel comfortable around me." So, he's distancing himself from Khan, so he doesn't really have any friends. Like, we've not seen him with anybody else. Like, we've not seen him talk to anybody else apart from Namo, but Namo is so wanting to get into prefects that we don't really see them hang out that much. So yeah, for Tua to have Ayan as a friend is really, really great. And for Khan and Ak to have witnessed that conversation, they kind of can see that Ayan wants to help Tua. He can see that his friend is in a rough place and he wants to help him. So they saw that he's not a bad guy, and they also saw that Tua was kind of going through some struggles himself. And I think that made Khan kind of feel bad for the fact that he'd been ignoring Tua because people were assuming him and Tua hanging out that that he likes Tua, which he does. And I think he's afraid of those feelings. For now anyways, because it's confusing. Because he's always talking about like how many girls like him, that he's a ladies' man, that kind of thing. So for him to be having these kind of feelings for a boy, it must be very confusing for him. Yeah. In episode 5, there's more conflict. Ak and Ayan, who are very much frenemies, are gonna like come to a fists will be used, but I think Ayan kind of has, well, he doesn't have the right to be beaten up on Ak, let's just put it that way, but his discomfort that he will be feeling and his betrayal that he will be feeling in episode 5 is very understandable, because of what happens. Yeah. Thank you for watching this reaction. If you enjoyed it, please consider subscribing to my channel if you want to see more, and also leaving me a comment and we can discuss about how you feel about the show. And I will see you in the next video. Bye!